สวัสดีค่ะหนูนางสาววิสุดาศรีหานามเลขที่35ปวช1/1กราฟิกค่ะวันนี้หนูจะมาทดลองวิทยาศาสตร์หนูจะทดลองการทำพายุใต้น้ำค่ะแล้วก็มาดูอุปกรณ์การทำกันเลยนะคะก็จะมีแก้วน้ำแล้วก็ใส่น้ำนี่ก็คือใส่เอาไว้แล้วนะคะแล้วก็เราจะมีช้อนนะคะช้อนเอาไว้คนในน้ำนะคะแล้วก็จะมีหลอดดูดนะคะหลอดดูดก็เอาไปจุ่มสีนะคะแล้วก็ไปหยดลงในน้ำค่ะแล้วก็จะมีสีผสมอาหารค่ะแล้วก็ขั้นตอนการทำนะคะแล้วก็จะแบบน้ำใส่แก้วเลยใช่ไหมคะเราก็จะใช้ช้อนอันนี้นะคะปลายช้อนนะคะแล้วก็คนให้มันแบบเกิดพายุนะคะให้มันเกิดพายุคนไปเล็กๆเลยค่ะแต่อย่าให้น้ำผุดนะคะจะเกิดพายุแล้วเราก็จะเริ่มหยดสีนะคะเดี๋ยวนะคะสักครู่ค่ะแล้วเราก็หยดสีลงไปเลยค่ะเป็นไม่ค่ายเดี๋ยวเราจะมาให้ดูกันชัดๆนะคะว่าเมื่อกี้อาจจะแบบไม่ชัดมากนะคะค่ะเมื่อกี้อาจจะไม่ชัดพอนะคะแต่อันนี้จะมาทำให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะค่ะแล้วก็เราก็คนน้ำนะคะคนให้มันเป็นพายุเลยค่ะแบบนี้นะคะแล้วเราจะหยดสีลงไปนะคะหยดสีด้วยค่ะเห็นไหมคะมันจะเกิดเป็นพายุหมุนๆเลยนะคะเห็นไหมคะค่ะแล้วก็หนูขอจบการทดลองเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย